ผมนายประภาสคนจูนพระสองที่10ครับผมนายธิพัฒน์นาคเข้าไปเลขที่32มาแล้ว2ครับผมนายธีรเดชเวชม52เลขที่35ครับเดี๋ยวเราจะไปอธิบายเกี่ยวกับการแทรกสอดนะครับการแทรกสอดของคลื่นนะครับคือการที่คลื่นสองขบวนเคลื่อนที่บนตัวกลางเดียวกันมาซ้อนทับกัน และเมื่อเกิดการซ้อนทับกันเกิดขึ้นได้เกิดการแทรกสอดได้2รูปแบบคือการแทรกสอดแบบหักล้างและการแทรกสอดแบบทำงานครับเสริมกันนะครับคือการทดสอบแบบเสริมกันนี้จะแบบได้เป็น2กรณีครับคือกรณีที่สั่งคลื่นเจอสั่งคลื่นแล้วก็อีกกรณีคือสองคลื่นเจอสองคลื่นนะครับที่มารวมกันนี้ก็คือปฏิบัติครับแล้วก็ส่วนนี้คือตัวอย่างของการเกิดปฏิบัตินะครับคือการเสริมกันของคลื่นนะครับนี่คือแหล่งกำเนิดคลื่นแหล่งที่1และแหล่งกำเนิดคลื่นแหล่งที่2ซึ่ง2แหล่งกำเนิดนี้มารวมกันจะเกิดการเป็นปฏิบัติคือการรวมคลื่นด้วยกันมาเจอกันการขยับในที่ตรงกันข้ามและที่สูงน้อยจะเป็นศูนย์เรียกว่าตำแหน่งครับแหล่งกำเนิดจุดที่1แหล่งกำเนิดจุดที่2มาที่ตรงกันข้ามกันมาอยู่รวมขึ้นทำให้เกิดจุดรับปากกาสองด้านแล้วก็น้ำแล้วก็ต่อไฟครับวิธีการทดลองนะครับคือการนำปากกาสองด้านครับมาจิ้มให้ลงพร้อมกันครับเพื่อให้เกิดแนวคลื่นด้านล่างแล้วเราก็สังเกตผลการทดลองนะครับ Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. เขาเป็นสีขาวสีดำนะครับคือแนววัดนะครับส่วนแต่คลื่นที่เป็นสีขาวจะเป็นแนวปฏิบัตินะครับนี่นะครับคลื่นลมที่เกิดขึ้นจะเป็นนะครับผมลมของคลื่นที่เกิดขึ้นในการลมคลื่นที่เกิดขึ้นทุกตำแหน่งหลังจากการทำงานของคลื่นทั้งสองจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม